ครับผมเอก Exponential ครับคลิปนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมตัว iPhone 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยต้องใช้เฟรมหรือว่ากรอบเนี่ยที่เป็นไทเทเนียมมันมีข้อดีและข้อเสียอะไรจริงๆคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำวิเคราะห์ตัว iPhone 15 ไปแล้วก็อธิบายด้วยว่าตัวไทเทเนียมเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ข้อดีนะมันมีข้อเสียด้วยก็คือการนำความร้อนที่มันแย่ลงจริงหรือเปล่าผมจะเอาข้อมูลแบบวิทยาศาสตร์มาอธิบายกันเลยคลิปนี้จะลงลึกดีฟแบบเนิร์ดๆครับผมใครสนใจดูต่อใครไม่สนใจดูตอนสรุปก็ได้ครับแล้วก็ผมจะบอกอีกด้วยว่า Apple เนี่ยน่าจะเอาไทเทเนียมเนี่ยไปใช้ในอย่างอื่นอีกในสินค้าของ Apple ที่ไม่ใช่ iPhone มันคืออะไรไปดูกันครับอย่างแรกมาดูก่อนว่าตัวไทเทเนียมเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของ iPhone นะครับผมไล่เป็นรุ่นๆไปแล้วกันอย่างตัว iPhone 14 หรือ iPhone 15 เนี่ยตัวโครงของมันเนี่ยตัวกรอบของมันเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกอลูมิเนียมนะครับเวลาผมพูดอลูมิเนียมก็คืออลูมิเนียมแล้วกันนะครับแล้วก็ข้างหลังก็คือเป็นอลูมิเนียมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เคลือบด้วยแก้วอีกทีนึงส่วนรุ่น Pro อย่างปีแล้วตัว iPhone 14 Pro หรือ Pro Max เนี่ยตัวโครงของมันตัวกรอบของมันเนี่ยเป็น stainless steel นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ stainless steel นะครับด้านหลังเนี่ยยังเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีตัวแก้วเคลือบแล้วก็ปีนี้พระเอกของเราก็คือตัว iPhone 15 Pro แล้วก็ Pro Max ก็คือเปลี่ยนไปจากตัว stainless steel เนี่ยมาใช้ตัวไทเทเนียมแล้วก็คืออยู่ที่โครงของมันด้านนอกอย่างเดียวนะโครงกรอบของมันเนี่ยด้านนอกอย่างเดียวด้านหลังตรงนี้ก็ยังเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นแก้วนะครับแล้วก็พามาดูว่าเวลาดีไซน์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้มันต้องคิดด้านไหนบ้างใหญ่ๆเลยคือ3ด้านก็คืออิเล็กทริคอลก็คือทางด้านไฟฟ้าthermal ก็คือทางด้านอุณหภูมิแล้วก็ mechanical ก็คือทางด้านเมคานิกทางด้านเชิงกลหรือว่าทางด้านโครงสร้างอะไรพวกนี้ครับก็3วัสดุที่เราคุยกันวันนี้ถ้าพูดถึงกรอบของตัว iPhone อย่างเดียวคือมีอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมนะตัว stainless steel แล้วก็ตัวไทเทเนียมนะครับทำไม Apple ถึงเลือก3วัสดุนี้แต่เวลาดูว่าคุณสมบัติมันควรจะเป็นยังไงในด้านนั้นเนี่ยก็มาดูหน้าที่ของมันว่ามันทำหน้าที่อะไรมั่งไอตัวกรอบของ iPhone อย่างแรกเลยทางด้านไฟฟ้าเนี่ยมันถูกใช้เป็น antenna หรือใช้เป็นเสาสัญญาณนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะนำไฟฟ้าได้ดีแล้วก็เป็น non ferromagnetic material ด้วยnon ferromagnetic ก็คือไม่เป็นสารที่ถูกเหนี่ยวนำกับแม่เหล็กได้อย่างเหล็กง่ายๆเวลาเราเอาแม่เหล็กไปมันก็จะติดกันอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่มันเป็นเสาอากาศเนี่ยมันจะมีสัญญาณไฟฟ้าวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็ส่งคลื่นสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเพราะฉะนั้นถ้าตัววัสดุของมันเองเนี่ยเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะไปอินเตอร์เฟียร์กับสัญญาณที่เราต้องการส่งหรือรับนะครับด้านต่อไปด้านความร้อนอันนี้ก็ง่ายๆเลยเวลามือถือเราเล่นเกมใช่ไหมมันร้อนใช่ไหมมันสิ่งที่เราต้องการเลยก็คือระบายความร้อนให้ดีที่สุดมันกรอบของมือถือทั้งหลายเนี่ย iPhone ทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะระบายความร้อนได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นการนำความร้อนของวัสดุอันเนี้ยก็ควรจะเป็นการนำความร้อนที่ดีด้านต่อไปทางด้านเมคานิกก็คือมันทำหน้าที่อะไรล่ะกรอบมันทำหน้าที่เป็นโครงเป็น chassis เพราะนั้นมันต้องแข็งแรง strength ต้อง high แล้วก็ manufacturability high ด้วย manufacturability ก็คือมันต้องขึ้นรูปได้ง่ายๆคือถึงแม้มันจะแข็งแรงแต่ว่ามันทำให้เป็นรูปเป็นกรอบ iPhone เนี่ยยากเขาก็ผลิตยากราคาก็จะสูงเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยจะใช้กันเพราะนั้นคือmanufacturability ก็ต้อง high ด้วยทำง่ายๆทำให้ขึ้นรูปง่ายๆ density low density ก็คือความหนาแน่นหรือก็คือน้ำหนักของมันนั่นเองต่อ volume ก็คือน้ำหนักน้อยมือถือเราจะได้เบาใช่ไหมครับแล้วก็ corrosion เนี่ยก็คือการทนทานต่อการกัดกร่อนการเป็นสนิมอะไรพวกนี้ก็ควรจะมี corrosion น้อยแล้วก็คือทนทานดีต่อการกัดกร่อนไม่เป็นสนิมง่ายๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็ CDE ก็คือ coefficiency of thermal expansion ก็คือมันขยายตัวมากน้อยแค่ไหนเวลาอุณหภูมิสูงขึ้นปกติวัสดุเนี่ยมันจะขยายตัวเวลาอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มันจะหดตัวเวลาอุณหภูมิต่ำลงค่าของมันเนี่ยมันควรใกล้เคียงกับสิ่งที่อยู่รอบข้างมันก็คือยกตัวอย่าง iPhone เนี้ยก็คือแก้ว Gorilla Glass อะไรอย่างเงี้ยค่ามันใกล้เคียงกันมันจะได้ขยายตัวไปด้วยกันไม่ได้มีอะไรขยายตัวมากกว่ากันไม่งั้นมันจะเหมือนอินเตอร์เฟียร์กันแล้วทำให้เกิดการแตกหักได้แต่จริงๆในมือถือเนี่ยตัวโครงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดกับแก้วแบบเปเดจริงๆเขามีการใส่กาวเข้าไปอีพ็อกซี่อะไรพวกเนี้ยเพราะนั้น CDE มันอาจจะไม่จำเป็นต้องแมทเปเดขนาดนั้นก็ได้ก็ไม่ได้มีปัญหามากแต่ให้ดีก็คือยิ่งใกล้ก็ยิ่งดียิ่งใกล้กันก็ยิ่งดีแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องราคาถ้ามันดีทั้งหมดเลยแต่ราคาแบบสร้างจรวดได้ก็ไม่มีใครเอามาทำมือถือครับทำไมมันต้องคิดหลายอย่างคือถ้าคิดไม่ดีเนี่ย
มันก็จะมีปัญหาได้ตัว iPhone เองเนี่ยมันก็มีปัญหามาแล้วถ้าใครเคยดูประวัติ iPhone อย่าง iPhone 4เนี่ยไม่รู้ใครเคยใช้หรือเปล่ามันมีปัญหาเรื่อง antenna gate ก็คือเสาสัญญาณมีปัญหาเพราะว่าโครง iPhone เนี่ยมันถูกใช้เป็นเสาสัญญาณอย่างที่บอกใช่ไหมครับด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเสาสัญญาณของมือถือด้านซ้ายก็เป็นสัญญาณบลูทูธ Wi-Fi GPS อะไรเงี้ยปัญหาตอนนั้นก็คือเวลาเอามือมาจับเสาเนี่ยแบบสนิทเลยอะไรเงี้ยจับแน่นๆเนี่ยสัญญาณมันก็ลดลงอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งมือชื้นยิ่งมาจับเนี่ยมันเหมือนเป็นการช็อตเซอร์กิตของเสาทั้งสองอันเนี้ยทำให้ลักษณะเสาเปลี่ยนไปการส่งสัญญาณรับสัญญาณก็แย่ลงก็การรับสัญญาณแย่ลงมานานนะตอนนั้นนะครับอีกปัญหาหนึ่งที่ iPhone เจอก็คือเขาเรียกเบนเกต iPhone 6 iPhone 6s เนี่ยมีปัญหานี้ก็คือถ้าเราจับ iPhone แบบเนี้ยแล้วบิดท่าเนี้ยถ้าเป็น 6s หรือว่า6เนี่ยมันจะงอหักง่ายๆตรงนี้เลยอันนี้ก็คือเรื่องปัญหาของความแข็งแรงของวัสดุถ้าดีไซน์มาไม่ดีวัสดุที่เลือกใช้เป็นวัสดุที่ไม่ได้แข็งแรงพอแล้วตรงนี้มันก็เป็นจุดอ่อนด้วยเพราะว่ามันเป็นขนาดมันเล็กอะไรเงี้ยใช่ไหมเวลาเราบิดปุ๊บมันก็จะมาหักตรงนี้อันนี้คือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาถ้าแบบคิดดีไซน์วัสดุไม่ดีครับแล้วก็สปอนเซอร์คลิปนี้ครับบริษัทโคแอนครับผมถ้าใครซื้อ iPhone 15 แล้วหรือว่ากำลังจะซื้อ iPhone 15 อยากได้เคสอยากได้ฟิล์มกันรอยอยากได้กระจกกันเลนก็แนะนำซื้อจากบริษัทโคแอนได้ครับเขาเป็นผู้นำเข้าแบรนด์เยอะแยะมากมายครับมีโค้ดส่วนลดพิเศษ 15% ถึงสิ้นตุลานี้สนใจดูลิงก์ใต้คลิปกับผมบริษัทโคแอนแล้วเวลาจะเลือกไงก็เดี๋ยวผมให้ดูกราฟหลายๆอย่างก็จะเข้าใจว่ามันเลือกยังไงนะครับก็กราฟแรกเนี่ยเป็นกราฟระหว่างelectrical resistivity หรือการต้านทานไฟฟ้าการต้านไฟฟ้าเนี่ยก็คือตรงกันข้ามกับการนำไฟฟ้ายิ่งต้านทานมากก็ยิ่งนำไฟฟ้าไม่ดีที่เราต้องการคือต้านทานไฟฟ้าน้อยหรือว่านำไฟฟ้าดีก็คือจะเป็นส่วนล่างๆตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งอีกแกนหนึ่งของกราฟก็คือเป็น thermal conductivity หรือการนำความร้อนก็อย่างที่บอกคือเราต้องการนำความร้อนที่ดีใช่ไหมก็คือยิ่งสูงก็คือยิ่งดีเราต้องการอะไรที่ต่ำด้าน electrical resistivity แล้วก็นำความร้อนตรงนี้ได้ดีก็กราฟเนี่ยเป็นกราฟของวัสดุทุกอย่างในโลกนี้ว่า property ของทั้ง2อย่างเนี้ยมันหน้าตาเป็นไงก็เห็นภาพได้ค่อนข้างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกโพลิเมอร์หรือพลาสติกหรือไลโซเมอร์ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันมันก็จะมีความต้านทานไฟฟ้าเยอะแล้วก็นำความร้อนได้ไม่ค่อยดีแต่ดูกราฟตรงนี้ผมอยากจะให้ดูนิดนึงว่ากราฟตรงนี้เป็นกราฟแบบล็อกการิทึมก็เป็นคือกราฟแบบ10เท่าช่องหนึ่งเนี่ยมันต่างเป็น10เท่านะ 0.01 เนี่ยเป็น 0.1 ใช่ไหมต่อไป 0.1 เป็น1นะครับเพราะฉะนั้นช่องหนึ่งเวลามันต่างกันมากๆเลยนะแล้วก็แกนนี้ก็เหมือนกันก็เป็นล็อกการิทึมเหมือนกันก็ต่างกันแต่ตรงนี้ต่างกัน20เท่าด้วยซ้ำก็ยิ่งช่องหนึ่งก็ยิ่งต่างมาก็มันบอกอะไรอย่างแก้วเนี่ยแก้วก็มันจะต่างกับอย่างโพลิเมอร์อย่างเงี้ยประมาณสักช่องหนึ่งได้อะไรเงี้ยก็มันกำลังจะบอกว่ามันนำความร้อนได้ดีกว่าพลาสติกมากๆจริงๆก็1นี่คือยังไม่มากนะแต่ว่าตัวโพลิเมอร์เนี่ยนำความร้อนได้แย่มากๆอะไรเงี้ยก็คือช่องหนึ่งก็ต่างกันเยอะแล้วอะแล้วก็มีความต้านทานไฟฟ้าใกล้เคียงกันตัวต่อไปยกตัวอย่างวัสดุธรรมชาติอย่างเงี้ยอย่างไม้อย่างหินอะไรพวกเนี้ยอย่างตัวเนี้ยคอกเนี่ยก็คือไม้ก๊อกไม้เนี่ยการมีการความต้านทานไฟฟ้าอยู่กลางๆนำไฟฟ้าอยู่กลางๆแต่ว่าคือนำความร้อนได้แย่มากอย่างต่ำๆเลยอย่างตัวเนี้ยตัวโฟมตัวนี้คือโฟมสีเขียวตรงนี้ตัวโฟมแต่โฟมเนี่ยตัวพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่เนาะก็จะมีโฟมบางชนิดที่แบบนำความร้อนได้แย่มากๆซึ่งโฟมเราก็รู้อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะนำความร้อนได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมความต้านทานก็จะสูงอะไรเงี้ยก็จะมีโฟมบางตัวที่ความต้านทานต่ำด้วยคือนำไฟฟ้าได้ดีแล้วก็นำความร้อนได้ดีกว่าตัวนี้แต่ก็ยังไม่ดีมากนะแล้วก็จะมีวัสดุอย่างอื่นอย่างพวกเซรามิกอะไรพวกนี้ซึ่งก็คุมพื้นที่ค่อนข้างกว้างตัวที่ผมอยากให้ดูเลยก็คือตรงนี้ก็คือการนำไฟฟ้าแล้วก็การนำความร้อนที่ดีก็คือค่าตรงนี้ก็คือนำไฟฟ้าดีก็คือต่ำใช่ไหมแล้วก็นำความร้อนได้ดีก็คือสีแดงมันคืออะไรมันก็คือเมทัลหรืออลลอยมันก็คือโลหะหรืออลลอยของโลหะนั่นเองเราได้ละคร่าวๆแล้วมันควรจะเป็นโลหะหรือว่ามันควรจะเป็นอลลอยของโลหะใช่ไหมกราฟต่อไปมาเจาะลึกเรื่องการนำความร้อนเลยแล้วกันสารที่นำความร้อนที่ดีที่สุดเราเอามาใช้เลยดีไหมจริงๆก็ไม่เพราะว่ามันมีแฟกเตอร์มีเหตุผลอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นตัวซิลเวอร์นำความร้อนได้ดีที่สุดหรือว่าก็คือตัวเงินใช่ไหมนำความร้อนได้ดีที่สุดทำไมเราไม่ใช้เป็นกรอบมือถือล่ะเพราะว่ามันแพงนั่นเองอันที่2ก็คือทองแดงคอปเปอร์อันดับ2เลยทำไมเราไม่ใช้ทองแดงมาเป็นกรอบเพราะว่าทองแดงเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มสังเกตสายไฟฟ้าอะไรพวกนี้ดิเราสามารถที่จะงอได้เลยสายไฟฟ้าเนี่ยมันคือสายทองแดงนะหลักๆเลยก็คืออยู่ข้างในเนาะเราก็จะไม่เอามาเป็นกรอบเพราะว่ามันต้องดูเรื่องอย่างอื่นด้วยว่ามันไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยต่อไปโกลหรือทองเป็นอันดับ3เอาทองมาทำกรอบมือถือเลยไหม
ถ้าใครมีตังก็ทำไปครับผมต่อไปซิลิคอนคาร์บายเนี่ยเป็นอะไรที่นำความร้อนระดับ3แต่ว่าตัวเองเนี่ยแข็งมากขึ้นรูปยากอะไรเงี้ยจะทำมาเป็นเฟรมของมือถือให้ได้รูปร่างอย่างที่ต้องการอะไรเงี้ยทำได้ค่อนข้างยากเขาก็ไม่ค่อยเอามาทำกันครับก็คือดูหลักๆเลยที่ Apple ใช้ก็คือตัวอลูมิเนียมเนี่ยเป็นอันดับเท่าไหร่เนี่ย5-6ตัวนี้240ก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็เทียบอย่างกับตัวไทเทเนียมที่เอามาอยู่ในรุ่นโปร15ปีนี้22 240กับ22ต่างกัน10กว่าเท่าครับตัวไทเทเนียมนำความร้อนได้ดีน้อยกว่าตั้ง10กว่าเท่าทำไมแล้วทำไมยังเลือกไทเทเนียมดูต่อไปครับกราฟนี้เป็นกราฟระหว่างการนำไฟฟ้าแล้วก็การนำความร้อนแต่ว่าเป็นเฉพาะโลหะอย่างเดียวกราฟนี้จะเห็นโลหะได้ค่อนข้างชัดว่าจริงแล้วเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยโลหะถ้านำไฟฟ้าได้ดีก็จะนำความร้อนได้ดีด้วยกราฟมันก็เลยจะเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้ตัวที่ดีที่สุดก็คือพวก copper alloy ก็ตามการนำไฟฟ้าใช่ไหมการนำความร้อนใช่ไหมก็คือนำความร้อนสูงนำไฟฟ้าได้ดีแต่เราก็ไม่ใช้อย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันค่อนข้างอ่อนจริงๆมันจะมี copper alloy ที่แข็งกว่านั้นแต่ราคามันก็ค่อนข้างแพงครับตัวที่ Apple ใช้ก็ให้โฟกัสอย่างตรงนี้ก็คือตัวอลูมิเนียมนำไฟฟ้าได้ดีนำความร้อนได้ดีลองเป็นอันดับ2ตัวนี้ก็น่าใช้เนาะอย่างที่เราเห็นตัวต่อไปเนี่ยคือแมกนีเซียมอลลอยเนี่ยก็ลองลงมานะ Apple ไม่ได้เลือกใช้ใน iPhone แต่ก็มีคนอื่นที่เลือกใช้อย่าง LG หรืออะไรเงี้ยที่เลือกใช้เป็นตัวโครงของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมตัวพวกแล็ปท็อปอะไรเงี้ยใช้แมกนีเซียมอลลอยก็พอเห็นเนี่ยครับนำความร้อนได้ดีแล้วก็นำไฟฟ้าได้ดีตัวที่ Apple เลือกใช้อีก2ตัวหนึ่งก็คือตัว Stainless Steel ยุงนี้แล้วก็ตัวไทเทเนียมอลลอยก็สังเกตว่าทั้ง2ตัวเนี่ยการนำไฟฟ้าและการนำความร้อนเนี่ยแย่กว่าตัวอลูมิเนียมมากๆตัวไทเทเนียมแย่กว่า Stainless Steel อีกทั้งการนำความร้อนและก็การนำไฟฟ้าแล้วก็มาดูเรื่อง strength และ density มั่งความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักของมันก็กราฟนี้เป็นกราฟระหว่างตัวdensity ก็ density ก็คือความหนาแน่นเนาะ d เท่า m ส่วน v ก็คือที่วัสดุอะไรที่มีขนาดเท่ากันถ้า density เยอะน้ำหนักมันก็จะเยอะด้วยก็อันนี้คือเรียก density นะความหนาแน่นตรงนี้คือความแข็งแรง strength ก็ในทางวิศวกรรมมันจะมี2อย่างเนาะก็ tensile strength แล้วก็ compressive strength tensile strength ก็คือเวลาเรายืดวัสดุนั้นออกมันจะใช้แรงเท่าไหร่ที่จะยืดมันออกได้ก็คือยืดออกแล้วก็ compressive strength ก็คือกดแทนที่จะเป็นยืดก็คือกดมันอย่างคอนกรีตเนี้ย compressive strength เยอะก็คือมันทนต่อแรงกดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการรวมทั้ง2อย่างนะครับก็คือเป็น strength ความแข็งแรงของวัสดุดูภาพรวมของมันเนี่ยก็จะเห็นธรรมชาติของวัสดุนะครับว่ายิ่งความหนาแน่นมันมากมันก็จะยิ่งแข็งแรงมากเอาง่ายๆแบบตรงๆกราฟมันก็เลยเป็นลักษณะเส้นตรงไปแบบนี้ก็ยกตัวอย่างโฟมเนี้ยเป็นอะไรที่เบาความหนาแน่นน้อยdensity น้อยใช่ไหมแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมกดก็เป็นรอยกดก็บุ๋มลงไปอะไรเงี้ยลักษณะแบบนั้นเหมือนกันอันต่อไปก็จะเป็นnatural material ก็คือเป็นอย่างพวกไม้เป็นอะไรพวกนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยย้ำเหมือนเดิมก็คือกราฟตัวเนี้ยเป็นกราฟแบบล็อกการิทึมนะครับก็คือแต่ละช่องเนี่ยต่างกัน10เท่านะครับอันช่องนึงเนี่ยเวลามันต่างกันเยอะมากนะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน strength หรือความแข็งแรงระหว่างทางอย่างอื่นอีกก็คือพลาสติกก็จะหนาแน่นขึ้นมาหน่อยแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาหน่อยแต่เอาตรงๆเลยที่แบบแข็งแรงส่วนใหญ่มันก็จะหนาแน่นก็คือสีแดงเนี่ยครับสีส้มอันนี้คือโลหะครับแล้วก็มาดูลองเจาะลงโลหะบ้างว่าทำไมใช้ตัวนี้ไม่ใช้ตัวนี้ก็โลหะอย่างเงี้ยทางสเตนอลลอยหรือทางสเตนคาร์บายทำไมไม่ใช้พวกนี้ทั้งที่มันก็แข็งแรงนะแต่ว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าdensity มันเยอะมากมันก็จะหนักมากมาใช้ในมือถือมันก็ค่อนข้างหนักลองลงมาเราอยากได้เราเอาจริงๆคือเราอยากได้ strength เยอะๆใช่ไหมแล้วก็น้ำหนักน้อยๆใช่ไหมก็คือแข็งแรงมากๆแล้วก็น้ำหนักน้อยๆใช่ไหมมันควรจะดูอะไรที่มันอยู่ฝั่งนี้เลยแต่ในพิภพนี้ในไอเดียเนี้ยมันไม่มีใช่ไหมมันก็อยู่ประมาณนี้สิ่งที่เราจะได้แล้วมันก็ควรจะเป็นโลหะด้วยใช่ไหมก็คือไม่ใช่เซรามิกที่เป็นสีเหลืองนี้อะไรเงี้ยก็มันก็กลับมาชอยพวกนี้ครับสตีลเนี่ยคือ stainless steel ก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่น้ำหนักประมาณนี้แหละหนักค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับอีก2ช้อยที่ Apple เลือกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีอลลอยบางอย่างของสตีลที่แข็งแรงไทเทเนียมอลลอยก็แข็งแรงเหมือนกันแข็งแรงมากแล้วก็เบากว่าสตีลอีกเห็นไหมมันก็เลยเป็นช้อยที่น่าสนใจแล้วก็ตัวต่อไปก็คืออลูมิเนียมอลลอยหรือว่าอลูมิเนียมนั่นเองคืออันนี้ก็สังเกตว่ามันเบากว่าตัวไทเทเนียมเบากว่าสตีลนะเพราะว่า density มันน้อยใช่ไหมdensity ตรงนี้มันน้อยใช่ไหมแต่มันก็แข็งแรงไม่เท่ากับตัวไทเทเนียมกับตัวสตีลนะครับนั่นก็คือข้อดีข้อเสียของมันแต่ว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมเลือกแบบนี้
หัวข้อต่อไปที่ควรจะดูก็เป็นเรื่องเมคานิกอีกเหมือนกันก็คือ corrosion ก็คือทนทานต่อการกัดกร่อนทนทานต่อการเป็นสนิมแล้วก็ไม่ผุพังง่ายๆเอางั้นกราฟนี้ก็เป็นกราฟบอกความทนทานต่อการกัดกร่อนเมื่ออยู่ในสารละลายต่างๆตรงนี้นะครับก็โลหะ2อย่างเลยที่ Apple เลือกใช้ก็คือตัว stainless steel อยู่นี้316แล้วก็ตัวไทเทเนียมอยู่นี้เวลาเรตติ้งที่เขาให้เนี่ยก็คือ A B C D A ก็คือดีสุด B ก็คือรองลงมาแล้วก็ C แล้วก็ D ก็คือแย่สุดนะครับสังเกตดูดีๆเลยนะคือไทเทเนียมเมื่อเทียบกับ stainless steel เนี่ยการทนทานต่อการกัดกร่อนเนี่ยดีกว่า stainless steel เยอะกว่ามากๆโดยเฉพาะอย่าง2อันเนี้ยอันนี้คืออยู่ในเกลืออยู่ในสารละลายแอลคาไลน์อันนี้ได้ B อันนี้ได้ A นะครับอยู่ใน sea water น้ำทะเลน้ำเค็มหรือว่าความเค็มจากมือเราอะไรเงี้ยอันนี้ได้ B ไทเทเนียมทนได้ดีกว่าได้ A แล้วก็อันนี้แตกต่างกันมากเลยในตัวคลอรีนหรือน้ำประปาแหละคลอรีนใช่ไหมอยู่ในน้ำประปาใช่ป่ะอันนี้สแตนเลสสตีลได้ดีก็คือไม่ค่อยดีแย่ตัวนี้ได้ A เลยครับไทเทเนียมก็ไทเทเนียมทนทานต่อการกัดกร่อนมากกว่าสแตนเลสสตีลค่อนข้างเยอะส่วนตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันไม่ทนทานต่อการกัดกร่อนเลยครับมันเหมือนขึ้นขี้สนิมง่ายๆอะไรเงี้ยมันผุง่ายๆเขาก็เลยต้องมีโปรเซสขึ้นมาช่วยมันทำให้มันทนทานต่อการกัดกร่อนมากขึ้นเขาเรียกโปรเซสนี้ว่าอะโดไดถ้าใครเคยได้ยินอะโดไดอลูมิเนียมอะไรเงี้ยก็มันเป็นโปรเซสแบบอิเล็กโทรลิติกนะครับก็คือใส่อลูมิเนียมเข้าไปในกรดอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อขั้วไฟฟ้าแล้วมันก็จะทำการเหมือนทำให้ตัวอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ยเกิดออกไซด์จริงๆมันก็คือสนิมนะแต่ว่ามันคืออลูมิเนียมออกไซด์คือสนิมของอลูมิเนียมที่มันมีความแข็งอะไรเงี้ยก็จะเกิดAl2O3 ตรงนี้เคลือบขึ้นมาแต่มันก็มีประโยชน์อย่างอื่นด้วยเพราะว่าออกไซด์ของตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมีรูพุนตรงนี้เขาสามารถที่จะใส่สีเข้าไปในรูพุนตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ปิดมันก็คืออะโนไดมันให้มันแข็งแรงต่อการกัดกร่อนมากขึ้นแล้วก็ใส่สีไปด้วยได้ก็เลยสังเกตว่าอย่างตัว iPhone เนี่ยตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นสีต่างๆได้ก็ทำแบบนี้ครับตัวต่อไปตัว stainless steel ตัว stainless steel เนี่ยมันทนทานต่อการกัดกร่อนได้ด้วยตัวมันเองมันทำได้ยังไง stainless steel เนี่ยจริงๆแปลตรงตัวเนี่ยก็คือ stain ก็คือคราบ less ก็คือไม่มีคราบ steel ก็คือเหล็กที่มันมีคราบก็คือไม่ขึ้นสนิมนั่นเองตรงๆเพราะว่ามันคือเหล็กที่มีโครเมียมนั่นเองแล้วโครเมียมเนี่ยหลักๆเลยเป็นตัวที่กันไม่ให้เหล็กข้างในเนี่ยมันขึ้นสนิมแล้วก็มีสารอย่างอื่นที่ทำให้มันขึ้นสนิมน้อยลงด้วยอย่างยกตัวอย่างโมลิบดีนัมอะไรเงี้ยซึ่งตัวที่ Apple ใช้คือ316ก็คือจะมีโมลิบดีนัมในการช่วยให้ขึ้นสนิมน้อยลงนะครับมันทำได้ยังไงมันทำได้โดยการที่ปกติแล้วเนี่ยตามสูตรนะ stainless steel เนี่ยมันจะเรียก stainless steel ได้ก็ต่อเมื่อมันมีโครเมียมมากกว่า 10.5% เขาจะเรียกstainless steel แล้วก็โครเมียมเนี่ยที่ทำให้เหล็กมันไม่ขึ้นสนิมเนี่ยเพราะว่าโครเมียมเนี่ยมันเป็นสนิมซะเองโครเมียมเวลามันเจอกับออกซิเจนข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นสนิมแต่ว่าสนิมของมันเนี่ยตัวโครเมียมCr2O3 เนี่ยเป็นสนิมที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามไม่ใช่เป็นสนิมเหล็กที่มันเป็นสีส้มๆอะไรนะมันก็เลยเป็น protective layer ได้ก็สังเกตไหมว่าเวลาโครเมียมstainless steel ข้างนอกมันจะดูเงาแล้วก็แข็งนั่นแหละนั่นคือออกไซด์หรือว่าสนิมของโครเมียมนั่นเองเพียงแต่ว่ามันแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อการกัดกร่อนแล้วไทเทเนียมล่ะไทเทเนียมมันทนทานต่อการกัดกร่อนได้ไงก็จากตารางเมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือมันเจ๋งกว่าstainless steel เองนะเพราะว่าคล้ายๆกันไทเทเนียมเนี่ยเวลามันเจอออกซิเจนเนี่ยมันจะเกิดไทเทเนียมออกไซด์แล้วก็ออกไซด์ของมันซึ่งก็คือสนิมของไทเทเนียมเป็นสนิมที่แข็งแรงและสวยงามแล้วก็ป้องกันการกัดกร่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวไทเทเนียมกับตัว stainless steel เนี่ยด้วยวัสดุของมันเองเนี่ยมันป้องกันการกัดกร่อนได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับตัวอลูมิเนียมครับและที่มันเจ๋งกว่านั้นอีกก็คือไอ้ไทเทเนียมออกไซด์หรือว่าตัว stainless steel ออกไซด์ที่มันเป็นตัวเลเยอร์ที่ป้องกันการกัดกร่อนในพวกเนี้ยมันเซลล์ฮิลด้วยเซลล์ฮิลคือรักษาตัวเองได้หมายความว่าไงรักษาตัวเองก็คือถ้าเราขูดเอาเลเยอร์ออกไซด์ตรงนี้ออกเอาอะไรแข็งๆมาทิ่มมันอะไรเงี้ยที่แข็งกว่าตัวเนี้ยอะไรเงี้ยหรือควรมาอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นเนื้อไทเทเนียมข้างในหรือเนื้อstainless steelข้างในเนี่ยสักพักเวลามันโดนออกซิเจนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไทเทเนียมออกไซด์ใหม่เป็นstainless steelเป็นโครเมียมออกไซด์ใหม่อะไรเงี้ยก็กันได้อีกก็คือเซลล์ฮีลรักษาตัวเองได้ไอตัวเลเยอร์ป้องกันตัวเนี้ยถึง stainless steel กับตัวไทเทเนียมเนี่ยมันจะกัน corrosion ได้ตัวของมันเองได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีโปรเซสที่ทำให้มันยิ่งกันได้มากขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยโปรเซสนี้ชื่อว่า PVD หรือย่อมาจาก Physical Vapor Deposition ก็ตามชื่อเลย
มันคือการโคตติ้งบนกรอบของ iPhone ยกตัวอย่างสมมตินี่คือกรอบของ iPhone ใช่ไหมการโคตติ้งตัวเนี้ยมันเป็นการโคตติ้งที่ทำให้สิ่งที่เราจะโค้ดเนี่ยเป็นไอก่อนเป็นเวเปอร์ก่อนส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นโลหะแข็งๆนะครับก็ตรงนี้อยู่ในแชมเบอร์ปิดแล้วตรงนี้ก็จะอยู่ในแบ็คคัมด้วยก็คือเป็นสุญญากาศแล้วตัวนี้ก็จะถูกทำให้เป็นไอของโลหะแล้วไอของโลหะตรงนี้ก็จะถูกเหนี่ยวนำให้มาเกาะบนพื้นผิวของสิ่งที่เราจะเคลือบนั้นสิ่งที่เราจะโค้ดนั้นด้วยกระแสไฟฟ้านะครับก็ตามนี้เลยตรงๆครับ physical vapor deposition และนอกจากทำให้ทนการกัดกร่อนมากขึ้นแข็งขึ้นแล้วก็สามารถใส่สีเข้าไปได้ด้วยต่อไปมาดูความเป็นแม่เหล็กกันมั่งการจะดูว่ามันเป็นแม่เหล็กหรือไม่เป็นแม่เหล็กก็ดูยังไงก็มาดูตารางธาตุอันนี้เลยใครเรียนเคมีก็จะคุ้นๆเห็นตารางธาตุแบบนี้นะครับแต่ตารางธาตุแบบนี้บอกว่าธาตุตัวไหนเนี่ยมันมีความเป็นแม่เหล็กหรือไม่มีความเป็นแม่เหล็กมากน้อยแค่ไหนแบ่งเป็น3อย่างใหญ่ๆละกันก็คือสีม่วงเข้มเขาจะให้คำว่าชื่อว่าเฟอร์โรแมกเนติกอันนี้คือมีความเป็นแม่เหล็กมากก็จะมีผลต่อสนามแม่เหล็กอะไรเงี้ยอย่างเหล็กก็จะติดกับแม่เหล็กได้อะไรเงี้ยส่วนอีก2ตัวพาราแมกเนติกกับตัวไดแมกเนติกเนี่ย2ตัวนี้จะมีความเป็นแม่เหล็กที่อ่อนมากๆน้อยมากๆก็คือถือว่าเหมือนไม่มีความเป็นแม่เหล็กเลย2ตัวนี้ก็มีความต่างกันนิดหน่อยก็คือตัวพาราเนี่ยจะมีขั้วไปในทางเดียวกันกับสนามแม่เหล็กส่วนตัวไดแมกเนติกเนี่ยจะเป็นแบบขั้วแบบกลับทางกันแล้วมาดูตัวไหนเป็นแม่เหล็กมั่งก็3ตัวนี้นะ Fe ก็คือเหล็ก Co ก็คือโคบอลต์แล้วก็Ni ก็คือนิกเกิล3ตัวนี้มีความเป็นแม่เหล็กแรงมากก็ไม่ควรจะใช้นะครับตัวที่ Apple เลือกใช้คืออะไรก็คือไทเทเนียมอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นพาราตรงนี้ก็ใช้ได้มีความเป็นแม่เหล็กอ่อนมากๆแล้วก็ตัวอลูมิเนียมก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันก็คือมีความเป็นแม่เหล็กที่อ่อนมากๆก็ใช้ได้ส่วนตัวสแตนเลสสตีลล่ะสแตนเลสสตีลอย่างที่บอกมันเป็นเหล็กกับโครเมียมใช่ไหมมันแปลกๆเหล็กก็ไม่น่าใช้ได้นะเป็นเฟอร์โรใช่ป่ะแต่โครเมียมมันเป็นสีแดงคือแอนตี้เฟอร์โรคือแล้วมันใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้มันเป็นแม่เหล็กหรือเปล่าดูต่อไปครับก็มาดูโครงสร้างของตัว stainless steel เพื่อที่จะรู้ตัวโครงสร้างของตัว stainless steel เนี่ยจะมีอยู่3แบบหนึ่งชื่อว่า ferritic อีกแบบหนึ่งชื่อ austenitic แล้วก็อีกแบบหนึ่งชื่อ martensitic ก็โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้เลยจุดศูนย์กลางตรงนี้เขาเรียกว่าคือจุดศูนย์กลางของอะตอมนะถ้าอะตอมเรียงกันแบบนี้เป็น4มุมของรูปคิวบิกเนี่ยแล้วก็มีอะตอมอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางของไอตัวคิวบิกตัวนี้แล้วก็ลิงก์กันตัวนี้เขาจะเรียกว่า ferritic ส่วน austenitic เนี่ยคือจะไม่มีอะตอมที่อยู่ตรงกลางของคิวบิกทั้งหมดเลยนะแต่เป็นอะตอมที่อยู่ตรงหน้าเฟสนะตรงหน้าด้านของตัวคิวบิกเนี่ยทุกด้านแล้วก็ลิงก์กันแต่ไม่มีตัวตรงกลางของคิวบิกเลยนะแล้วก็ตัวมาเทนสติกก็รูปร่างประมาณนี้ครับตัวที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กเลยคือตัวออสเซนติกก็คือตัวโครงสร้างแบบนี้นะครับซึ่งได้เป็นซีรีส์300นะครับที่น่าจะรู้จักกันเห็นบ่อยๆก็คือเป็นตัว304หรือ316ที่เกรดดีขึ้นแล้วก็กันสนิมกันคอลเลคชันได้มากขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ Apple เลือกใช้นะครับอันนี้ก็หน้า Stainless Steel ให้ดูเล่นๆแล้วกันถ้าใครอยากรู้ลึกก็ดูว่าแต่ละเบอร์เนี่ยมันจะมีซีรีส์400ซึ่งเป็นเฟอร์ริติกนะครับอันนี้จะเป็นแม่เหล็กใช่ไหมก็จะมีซีรีส์300ที่เป็นออสเซนิติกตัวนี้ที่ Apple เลือกใช้คือ316อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวซีรีส์400ที่เป็นมาเซนซิติกแต่ละตัวมันมีที่มาที่ไปยังไงมันเพิ่มสารอะไรเพื่อจะได้ประโยชน์อะไรอย่างยกตัวอย่าง316เนี้ยก็เพิ่มโมลิดีนัมเพื่อทำให้มันป้องกัน pitting resistance ก็คือเป็นรูเล็กๆป้องกันการเป็นสนิมในซากที่เป็นรูเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีคำว่า L 316 L หมายความว่าอะไร L ก็คือลดจำนวนคาร์บอนลงนะครับ lower C นะก็ถ้าปกติใครจะใช้ stainless steel ที่ใช้กับพวก laser welding อะไรเงี้ยเขาจะพยายามลดตัวคาร์บอนลงเพื่อให้มันเวลง่ายขึ้นอันนั้นก็จะเป็นเทคนิคของเขาก็พวกเนี้ยก็ลองดูได้ครับรายละเอียดก็ทุกหน้าจริงๆเนี่ยผมจะมีลิงก์แปะตรงนี้ไว้ให้เป็น reference ใครอยากดูรายละเอียดคือผมไม่สามารถพูดได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็สามารถตามลิงก์แล้วก็ไปศึกษารายละเอียดเองได้ครับผมก็สรุปย้ำอีกทีตัวที่ใช้ได้ที่ไม่เป็นแม่เหล็กเลยก็คือซีรีส์300แล้วตัวที่ Apple เลือกใช้ก็คือตัว 316L นะครับต่อไปมาดูเรื่อง CT กันบ้างก็คือ coefficient of thermal expansion ก็คือมันขยายตัวมากน้อยแค่ไหนก็สิ่งที่มันใกล้กับตัวเฟรมมากที่สุดก็คือตัวแก้วอะไรเงี้ยก็คือกระจกหน้าและกระจกหลังของมือถือใช่ไหมก็คือมัน Gorilla Glass นั่นแหละ Gorilla Glass ตัวล่าสุดก็คือ Gorilla Glass 6 ใช่ไหมก็ไปดู data sheet property ของมันก็คือตัวCOE เนี่ย coefficient of expansion thermal expansion เนี่ยมันอยู่ที่75.2 คูณ 10 กำลังลบ 7มันหมายความว่าอะไรปกติคือ
เขาจะดูเป็นไมครอนนะก็เอา-1ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ก็จะเป็น 7.5 ไมครอนต่ออุณหภูมิ1องศาก็คืออุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาขนาดเนี่ยมันจะขยายตัวขึ้น 7.5 ไมครอนอันนี้คือค่า CD ของ Gorilla Glass 6พูดมาตั้งเยอะแล้วเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยมาเจาะเป็นตัวแล้วกันเลยของ Apple ก็คือ iPhone ทั้ง3แบบที่ใช้วัสดุทั้ง3แบบเนี่ย property มันเป็นไงบ้างแบบเป๊ะๆอย่างตัวไทเทเนียมเนี่ย Apple บอกตรงๆเลยว่ามันคือเกรดไฟไทเทเนียมเพราะฉะนั้นถ้า Google ถ้าเซิร์ชมามันก็คือตัวไทเทเนียมแล้วก็มีอลลอยตัวอลูมิเนียมผสมอยู่ 6% แล้วก็ตัวมีวานาเดียมผสมอยู่ 4% property ก็หาได้ตรงๆเป๊ะๆตัว stainless steel Apple ไม่ได้บอกตรงๆว่าเขาใช้ตัวไหนเป๊ะๆแต่เขาบอกว่าใช้ตัว surgical grade ซึ่งตัว surgical grade เนี่ยก็จะมีไม่กี่ตัวถ้าเซิร์ชไปแล้วก็ดูข้อมูลของ Apple ไปเองด้วยตัวเว็บไซต์ของ Apple เนี่ยตัวนาฬิกาของเขาเนี่ยตัวApple Watch เนี่ยเขาใช้ 316L เพราะฉะนั้นถ้าเซิร์ชข้อมูลเยอะๆเทียบกับอย่างที่ Apple ใช้ 316L ใน Apple Watch เนี่ยก็ assume ได้ว่า Apple น่าจะใช้ 316L เหมือนกันในตัว iPhone ส่วนตัวอลูมิเนียมหรือตัวอลูมิเนียมเนี่ย Apple เนี่ยใช้เกรดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่า Apple มีปัญหาตั้งแต่อย่าง iPhone 6 iPhone 6s ที่มีปัญหาเรื่องมันงอได้ง่ายๆใช่ไหมก็ Apple ก็พยายามพัฒนาเปลี่ยนเกรดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ย Apple เขาจดพาเทนต์เขาพัฒนาอลูมิเนียมอลลอยของเขาเองแล้วก็จดพาเทนต์งั้นผมจะไม่มีทางรู้ property ของมันเป๊ะๆหรอกแต่เท่าที่เทียบดูเท่าที่ดูคนเขาคุยกันเนี่ยว่า property จริงๆมันจะอยู่ในเกรดของจริง Apple ก็บอกนะมันเป็น aerospace grade ซึ่งมันคือตัวอลูมิเนียมแบบ7,000 series ก็คือซีรีส์ 7,000 นะครับตัวที่เขาคิดว่าน่าจะใกล้เคียงที่สุดก็คือตัว 7,075 ก็คือตัวนี้ผมก็ใช้ property ตัวนี้ในการดูนะครับแล้วเราก็มาเทียบ property กันเลยเป๊ะๆว่าอันไหนดีกว่ากันในมุมไหนข้อมูลก็เยอะแยะถ้าดูผมชี้ไปคุณก็จะงงได้ผมก็ทำงานหนักมาเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆโดยการเอา property ที่สำคัญมาสรุปเป็นกราฟนี้พอดกราฟให้เห็นง่ายๆตามสไตล์ของผมนะครับใครสนใจกราฟนี้ก็ไปดูได้ตามโซเชียลมีเดียของผมเดี๋ยวผมแปะไว้ใน Facebook ให้กราฟแบบเต็ม resolution ในนี้ผมมาอธิบายก่อนละกันก็สีเทาเป็นของเป็นไทเทเนียมแล้วก็สีเงินเป็นstainless steel แล้วก็สีเขียวเป็นอลูมิเนียมตัวอลูมิเนียมนะครับ property ที่สำคัญเป็นยังไงแล้วมันดีกว่ากันยังไงก็ความแข็งแรงก็ดูที่ tensile strength นะครับแล้วก็ดูที่modulus of elasticity หรือว่าอย่าง modulus นะครับตัว tensile strength เนี่ยคือแรงที่ใช้ในการดึงแล้วมันจะเสียรูปแล้วก็เสียรูปในขณะอันนี้ที่ผมใช้คือเป็นtensile strength แบบ U นะครับก็คือดึงไปจนถึงค่าเนี้ยแล้วมันจะไม่หดกลับตัวละก็ยิ่งค่ามากก็คือยิ่งแข็งแรงคือดึงยิ่งมากอะไรเงี้ยยิ่งต้องใช้แรงมากในการดึงเนี่ยทำให้มันเปลี่ยนรูปร่างอะไรเงี้ยแล้วก็จนถึงค่าเนี้ยมันก็จะแบบกลับตัวไปไม่ได้ละก็จะอยู่ในโซนที่เป็น plasticity ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกแบบเสียรูปไปละเสียรูปถาวรเลยก็ดูเงี้ยไทเทเนียมเนี่ย880สูงกว่าทั้ง stainless steel สูงกว่าทั้งอลูมิเนียมเยอะมากๆงั้นตัวนี้แข็งแรงมากยัง modulus บอกอะไรเรายัง modulus มันคือค่าความชันของกราฟในการทดสอบพวกtensile strength compression strength นั่นแหละก็คือ stress กับ strain คือที่ออกในการออกแรงที่เท่ากันเนี่ยมันยืดมากน้อยแค่ไหนวัสดุนั้นนะมันยืดมากน้อยแค่ไหนยืดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเสียรูปด้วยนะแค่มันยืดมากน้อยแค่ไหนมันจะแบบคงรูปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าดูตามนี้เนี่ยก็ตัว stainless steel 316เนี่ยที่ Apple ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่คงรูปได้มากที่สุดแล้วก็รองลงมาก็คือเป็นไทเทเนียมแล้วก็ตัวอลูมิเนียมนะครับค่าต่อไปก็คือ hardness หรือว่าความแข็งนะครับมันจริงๆก็จะมีหน่วยเยอะแยะไปหมดตัวนี้ผมใช้หน่วยวิกเกอร์ในการวัดความแข็งเทียบกันนะครับความแข็งเนี่ยในที่นี้ในทางวิศวกรรมเนี่ยความหมายของมันก็คือความต้านทานในการที่มันจะเป็นรอยขีดข่วนเป็นรอยกดอะไรอย่างนั้นเคยเห็นไหมครับว่าเอาเพชรเนี่ยไปขูดอะไรก็จะเป็นรอยแต่ไม่มีอะไรที่จะมาขูดเพชรได้เป็นรอยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพชรมีความแข็งมากๆแบบเดียวกันก็ตัวนี้สังเกตไทเทเนียมมีความแข็งมากกว่าอีกทั้ง2ตัวเยอะมากๆเพราะฉะนั้นไทเทเนียมก็แข็งมากๆด้วยค่าต่อไปก็คือตัว density หรือก็คือน้ำหนักซึ่งตัวนี้เป็นจุดขายของตัวไทเทเนียมเลยก็คือสังเกตไหมครับว่าตัว density เนี่ยถ้าเป็น stainless steel เนี่ยจะมีค่า density 8ซึ่งเยอะกว่าตัวไทเทเนียมอยู่ประมาณสัก2เท่าแต่ตัวไทเทเนียมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นตัวที่มี density ต่ำสุดนะตัวอลูมิเนียมเนี่ยน้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะนั้นตัวที่เบาที่สุดจะเป็นอลูมิเนียม
ไทเทเนียมจะเป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางแต่ก็เบากว่า Stainless Steel อยู่แล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าตัว Pro เนี่ยเปลี่ยนจาก iPhone 14 Pro เนี่ยเป็น15 Pro แล้วเขาใช้เฟรมเป็นตัวไทเทเนียมเนี่ยมันก็จะเบากว่าตัว Stainless Steel ชัวร์ๆครึ่งหนึ่งอย่างน้อยเฉพาะตัวเฟรมนะแล้วก็ต่อไปที่หลายๆคนเข้าใจผิดแล้วก็ตัว Apple เนี่ยก็ไม่ได้บอกด้วยแล้วก็ไม่มีใครบอกถึงข้อเสียตัวนี้ด้วยแต่ถ้าดู property ของมันจริงๆเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันมีข้อเสียตัวนี้อยู่ก็ถ้าดูตามนี้เนี่ยตัวที่นำความร้อนได้ดีสุดก็คือตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็นำความร้อนได้ดีกว่าตัว Stainless Steel แล้วก็ตัวไทเทเนียมมากๆเลยสังเกตความต่างนะครับตัวไทเทเนียมเนี่ยสังเกตไหมว่าค่าการนำความร้อนแย่ที่สุดแล้วก็น้อยกว่าตัว Stainless Steel 316L ที่ Apple ใช้เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นการที่มันมีตัวการนำความร้อนที่แย่ลงก็อาจจะทำให้การระบายความร้อนของตัว iPhone 15 Pro หรือ Pro Max เนี่ยแย่ลงด้วยในการนำความร้อนมาที่ตัวกรอบนะครับแล้วก็มาดูค่าความต้านทานทางไฟฟ้านะครับสังเกตถ้าความต้านทานทางไฟฟ้าเนี่ยไทเทเนียมก็แย่สุดนะครับมากสุดคือแย่สุดเมื่อเทียบตรงนี้เพราะฉะนั้นความเป็นเสาอากาศเสาส่งสัญญาณของiPhone 15 Pro หรือ Pro Max เนี่ยอาจจะแย่กว่าตัว14 Pro หรือ Pro Max ถ้า Apple ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรในการที่ทำให้มันโอเคขึ้นอะไรเงี้ยตรงนี้น่าจับตามองเหมือนกันสุดท้ายก็คือค่า CDE การขยายตัวเนาะก็ตัวที่ใกล้เคียงกับตัว Gorilla Glass เมื่อกี้ที่ผมให้ไว้ที่สุดเมื่อกี้ Gorilla Glass มันคือ 7.5 ใช่ไหมก็คือตัวไทเทเนียมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีความstable ไม่ได้ขยายตัวมากมายกว่าแก้วเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็จะดีที่สุดนะครับแล้วก็มาเทียบราคาไอ้วัสดุ3ตัวนี้กันบ้างว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็ถ้าดูราคาคร่าวๆเนี่ยของตัวอลูมิเนียมเนี่ยต่อตันนะครับอันนี้ราคา USD ต่อตันใช่ไหมคือ 2,195 เทียบเป็นกิโลแล้วกัน 1,000 หารก็คือประมาณ1 กิโลของตัวอลูมิเนียมเนี่ยประมาณ$2 USD นะครับ 2.2 ถ้าเป็น Stainless Steel ล่ะ Stainless Steel นี่ก็ราคาล่าสุดก็ตรงนี้คือราคาในเอเชียยกตัวอย่างก็ประมาณสัก 4.9 ประมาณ5,000 US ดอลลาร์ต่อตันเหมือนกันเพราะฉะนั้น1 กิโลเนี่ยมันก็จะประมาณ5 US ดอลลาร์ซึ่งก็คือ Stainless Steel เนี่ยราคามากกว่าตัวอลูมิเนียมเนี่ยอยู่ประมาณสัก2.5 เท่าแล้วไทเทเนียมล่ะแพงกว่ามากน้อยแค่ไหนก็มาดูกราฟนี้ก็ของไทเทเนียมราคาเป็นกิโลเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องหาแล้วไม่ใช่เป็นราคาต่อตัน 6.25 ก็ราคาแพงกว่าตัวStainless Steel แต่ก็แพงกว่าไม่มากตัวนี้มันประมาณสัก 4.9 5.0 อะไรประมาณนี้ราคาช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้มันประมาณ6ก็แพงกว่าสัก20% ได้แล้วก็เพื่อการวิเคราะห์ที่ดีขึ้นว่ามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนในตัว iPhone เวลาเปลี่ยนวัสดุของกรอบแล้วเนี่ยผมพาไปดูข้างในของ iPhone แล้วกันว่า structure มันเป็นไงตัว iPhone Pro และ Pro Max รุ่นเก่าเนี่ยตัวกรอบเนี่ยจะเป็น Stainless Steel อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับข้างในเนี่ยเวลาเปิดออกมาเนี่ยอันนี้คือหน้าจอนะอันนี้คือกล้องหน้าใช่ไหมเวลาเปิดตรงฝั่งหน้าจออุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยรวมทั้ง CPU ที่กำเนิดความร้อนเนี่ยมันจะอยู่แปะอยู่ตรงฝาหลังซึ่งฝาหลังเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับแค่กรอบเท่านั้นที่จะเป็น Stainless Steel แล้วก็รูปนี้ก็จะเห็นให้ชัดขึ้นว่าตรงนี้คือตัวSoC A16 นะครับจะอยู่ตรงนี้แกะขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะเป็นแค่เพลท heat sink ตัวชิปจะอยู่ข้างล่างอีกทีนึงตัวชิปจะอยู่ตรงนี้อีกทีนึงแล้วถ้าแกะออกไปเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อนตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะถูกแปะอยู่บนฝาหลังนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วที่ตัวที่แกะออกไปแล้วเนี่ยถ้าเอามาดูก็มาดูก็จะเป็นแบบนี้ตอนแรกจะเห็นดำๆมันเป็นสติ๊กเกอร์เขาก็แกะออกนะครับแล้วจริงๆไอ้ตัว PCB ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเป็น PCB คู่เป็น PCB 2 แผ่นมาประกบกันตัวที่กำเนิดความร้อนเยอะๆเลยก็คือตัวSoC A16 ตัวนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันอยู่ใต้ของแผ่นบนแล้วตรงเนี้ยมันจะอยู่ด้านในอีกทีนึงแล้วก็อันนี้คือแผ่นล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนของตัว A16 เนี่ยมันจะถูกกระจายไปที่แผ่นเพลทเมื่อกี้ heat sink ด้านบนเนาะที่แปะอยู่ด้านบนแล้วก็มันก็จะถูกกระจายมาแผ่น PCB ด้านล่างด้วยผ่านในตัวแถบcopper เนี่ยแถบทองแดงเนี่ยข้างๆขอบของตัวแผ่น PCB ด้านบนที่มันมาประกบด้านล่างแล้วก็จะมีพวกข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันก็จะต่อกันด้วยตัวไมโครโซลเดอร์หรือไมโครเวียตรงนี้นะครับก็จะเป็นการส่งข้อมูลจากแผ่นข้างบนไปข้างล่างหรือแผ่นข้างล่างไปข้างบนส่วนตัวนี้คือด้านหลังของแผ่นข้างล่างอีกทีนึงด้านหลังของแผ่นข้างล่างเนี่ยก็จะมีแผ่นกราไฟต์ที่เป็นตัวเหมือนฮีทซิงค์ตัวนำความร้อนแบบแผ่นที่ดีก็จะแปะไว้ข้างล่างของตัว PCB อีกทีนึงแล้วก็ตรงนี้แผ่นตรงนี้ก็จะไปแปะบนแผ่นฝาหลังของตัวอลูมิเนียมอีกทีนึงนะครับสำหรับตัว iPhone 14 Pro 14 Pro Max นะครับ
ซึ่งดีไซน์แบบนี้เป็นดีไซน์เก่าตัว iPhone 14 หรือตัว iPhone 15 เนี่ยมันเป็นดีไซน์ใหม่แล้วดีไซน์ใหม่เป็นยังไงก็ตัวอย่างที่บอกคืออลูมิเนียมเนี่ยจะอยู่ทั้งกรอบแล้วก็อลูมิเนียมอยู่ทั้งข้างหลังด้วยใช่ไหมดีไซน์ใหม่ก็คือเขาสามารถที่จะถอดฝาด้านหน้าจอได้แล้วก็ถอดฝาหลังออกมาได้โดยที่ไม่ได้มีชิปอยู่ติดกับฝาหลังสังเกตไหมว่าไอ้โปรตัวเมื่อกี้เนี่ยชิปทุกอย่างเนี่ยจะติดอยู่ที่ฝาหลังทั้งหมดเลยเขาถอดฝาหน้าเปลี่ยนจอได้ไม่ยากแต่ถ้าจะถอดเปลี่ยนฝาหลังเนี่ยเขาจะต้องเอาชิปพวกนี้ออกทั้งหมดแล้วค่อยเปลี่ยนฝาหลังได้เพราะว่าฝาหลังเนี่ยมันติดอยู่กับกรอบแล้วก็ชิปทุกอย่างแปะอยู่บนฝาหลังภาพนี้จะเห็นดีไซน์ใหม่ชัดเจนขึ้นก็คือตัวอันนี้คือหน้าจออันนี้คือตัว iPhone แล้วก็มีแผ่นอลูมิเนียมอยู่ตรงกลางอันนี้คือดีไซน์ใหม่จะมีแผ่นอลูมิเนียมอยู่ตรงกลางตรงนี้ส่วนชิปทั้งหลายเนี่ยจะถูกแปะบนแผ่นอลูมิเนียมตรงนี้อันนี้คืออยู่อีกฝั่งนึงนะอันนี้เขาเปิดฝาหลังออกมาแล้วก็ชิปทั้งหลายเนี่ยจะถูกแปะบนแผ่นอลูมิเนียมตรงนี้ตัวนี้อย่างชิป A15 เนี่ยก็จะอยู่แปะอยู่ประมาณช่วงเนี้ยของแผ่นอลูมิเนียมข้อดีของการทำแบบนี้เนี่ยก็คือเวลาเราจะซ่อมฝาหลังเนี่ยเวลา iPhone ตกอะไรเงี้ยแล้วก็แก้วแตกฝาหลังแตกเขาก็สามารถที่จะถอดตรงนี้ง่ายๆแล้วก็เปลี่ยนแค่นี้ได้เลยไม่ต้องไปเอาชิปออกและอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเลยก็คือตัวชิป SoC อย่างตัวอย่าง A15 เนี่ยแปะไว้ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เป็นแผ่นอลูมิเนียมที่จำได้ไหมมันนำความร้อนได้ดีมากๆแล้วก็แผ่นใหญ่มากเพราะฉะนั้นมันก็จะระบายความร้อนของตัว SoC ได้ดีมากๆด้วยภาพนี้ก็จะยิ่งเห็นชัดเจนขึ้นอีกก็คือเอาตัวแบตเตอรี่ออกอันนี้คือภาพเดียวกันนะครับผมขยายใหญ่ให้เห็นชัดเจนมากขึ้นเอาแบตเตอรี่ออกก็จะเห็นตรงตัวเนี้ยเป็นตัวอลูมิเนียมแล้วก็ตัว SoC A15 ก็จะแปะบนแผ่นอลูมิเนียมแบบใหญ่ๆเลยซึ่งเป็นแผ่นแบบตรงกลางนะครับแล้ว iPhone 15 Pro Max ล่ะเป็นไงตรงนี้เปลี่ยนเป็นไทเทเนียมเลยใช่ไหมตรงนี้เปลี่ยนเป็นไทเทเนียมแต่ข้างในล่ะเขาก็บอกเป็นดีไซน์ใหม่นะแต่ไม่เหมือนดีไซน์ใหม่ของตัว14 หรือ 15 เป๊ะๆคือตรงกลางเนี่ยตรงนี้เขาเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะสังเกตนะนี่คือหน้าจอใช่ไหมนี่คือฝาหลังถอดฝาหลังได้เหมือนกันแยกกันถอดจอหน้าได้เหมือนกันแต่ชิปเนี่ยเขาแปะอยู่บนด้านหน้าของแผ่นอลูมิเนียมที่อยู่ตรงกลางไม่ได้แปะไว้ข้างหลังเหมือนอย่างตัว14หรือว่าตัว15ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวชิปเนี่ยตัวSoC A17 Pro เนี่ยอยู่ตรงไหนตรงนี้คือเป็นกล้องใช่ไหมตรงนี้คือเป็นกล้องใช่ป่ะตรงนี้เป็นกล้องหน้าใช่ไหมแล้วก็ตัว SoC เนี่ยก็จะอยู่เนี่ยมันก็จะแปะประมาณตรงเนี้ยแล้วก็สังเกตไหมตัวอลูมิเนียมตรงนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นแผ่นแบบแผ่นใหญ่ๆเหมือนอย่างของตัว 14-15 เหมือนกันนะเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันสามารถถอดฝาหลังได้สามารถมีตัวแผ่นอลูมิเนียมอยู่ตรงกลางของการดีไซน์แต่ว่าเนื่องจากมันแผ่นมันไม่ได้ใหญ่เท่ามีรูอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยการระบายความร้อนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวดีไซน์ใหม่ใน iPhone 14 หรือ 15 นะครับก็มาสรุปหน่อยนะครับสรุปแบบสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจด้วยกราฟนี้นะครับที่ผมสรุปมา property ของmaterial ทั้ง3ตัวของ iPhone นะครับก็ใช้ไทเทเนียมจะแข็งแรงขึ้นมากๆตัวไทเทเนียมเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นมากๆเมื่อเทียบกับตัว stainless steel แล้วก็ตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ความแข็งแรงไม่เท่ากับความแข็งนะความแข็งก็คือความสามารถในการต้านทานที่มันเป็นรอยก็ดีกว่าทั้ง stainless steel และก็ดีกว่าทั้งตัวอลูมิเนียมด้วยความแข็งของไทเทเนียมเป็น2เท่าของทั้ง2ตัวนี้แล้วก็ตัวน้ำหนักหรือว่าตัวค่า density ตรงนี้เนี่ยก็ตัวไทเทเนียมเนี่ยจะเบากว่า stainless steel อยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งแต่ไทเทเนียมเนี่ยไม่ได้เบาที่สุดนะครับตัวที่เบาที่สุดก็คือตัวอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมนั่นเองแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าตัวไทเทเนียมเนี่ยนำความร้อนได้แย่ที่สุดในทั้ง3ตัวได้แย่กว่าทั้งตัวอลูมิเนียมและได้แย่กว่าทั้งตัวstainless steel ตัวนี้ได้แย่ที่สุดแย่กว่าตัว stainless steel อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ 6.7 กับตัว 15.9 นะครับผมนำความร้อนแย่ลงเนี่ยมันก็มองได้2มุมมองนะว่าเฮ้ยถ้ามองว่าให้คนคนไม่ชอบให้กรอบมีความร้อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีก็ได้แต่จริงมันไม่ได้ดีอย่างนั้นเพราะจริงหน้าที่มันควรจะนำความร้อนเพื่อให้ความร้อนที่เกิดจาก CPU GPU เนี่ยเวลาเล่นเกมเวลาทำอะไรหนักๆเนี่ยมันระบายความร้อนได้ทันแล้วก็ไม่ตอตเตอร์ลิงก็คือร้อนแล้วก็ทำงานไม่ได้ตามประสิทธิภาพของมันอะไรเงี้ยงั้นถ้ามองในแง่ที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะนำความร้อนได้ดีถ้ามันนำความร้อนได้ไม่ดีอย่างเงี้ยก็iPhone performance ถึงแม้ชิปมันจะดีก็อาจจะนำความร้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะมีตอตเตอร์ลิงมากขึ้นแต่ตัวชิปตัวเนี้ยมันเป็นชิปตัวใหม่ด้วยใช้3 นาโนมิเตอร์อย่างเงี้ย A17 Pro เงี้ยก็ให้ความร้อนน้อยลงมันไปมามันก็อาจจะโอเคก็ได้แต่ถ้าเทียบไอตัวสตรัคเจอร์ข้างในของตัว iPhone Pro อีกที่มันเป็นแผ่นอลูมิเนียมอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะแต่ว่าแผ่นไม่ได้ใหญ่เท่ามันมีรูเยอะกว่าพื้นที่ในการระบายความร้อนน้อยกว่ามันก็
โดยรวมก็อาจจะแย่ลงนิดนึงอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปรอดูผมรีวิวแบบจัดเต็มแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงค่าความต้านทานไฟฟ้าไทเทเนียมสูงกว่าตัวที่เหลือมันอาจจะมีผลต่อเสาอากาศที่ในการส่งสัญญาณนะครับแล้วก็ค่า CDE ตัวนี้ไม่น่าจะมีผลมากแล้วก็ฝากไอเดียสุดท้ายไว้ให้คิดเล่นๆว่าตัวไทเทเนียมเนี่ยนอกจากมันจะมาจากตัว Apple Watch มาใส่ใน iPhone ละคุณคิดว่ามันจะไปอยู่ในตัว MacBook ด้วยหรือเปล่าดูจาก property ที่ผมอธิบายคุณมาแล้วคุณสมบัติของวัสดุที่คุณเห็นพวกนี้แล้วมันควรจะอยู่ในตัว MacBook หรือเปล่าถ้ามันจะอยู่มันควรจะอยู่ที่ไหนครับถ้าชอบคอนเทนต์เนิร์ดๆแบบนี้คอนเทนต์แบบวิทยาศาสตร์แบบนี้รีวิวและอธิบายแบบตรงๆบอกทั้งข้อดีข้อเสียแบบนี้ก็ไม่อยากพลาดคลิปหน้าอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งไว้ครับผมเอก Exponential ครับ I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got